มาดูควายในละแวกบ้านนะควายลอยคออยู่ในน้ำควายร้องก็เลยลงไปลอยคออยู่ในน้ำกันตอนในบ่ายตากแดดกินหญ้ามาทั้งวันร้อนหาบรรยากาศบ้านนอกชนบทนะทุกคนควายในละแวกบ้านแถวบ้านมีควายเยอะดูควายลอยคอกันนะทุกคนดูควายลอยคอแล้วก็ขึ้นไปกินหญ้าแล้วก็ลงมาลอยร้อนแล้วก็ลงมาลอยคอเป็นชั่วโมงครึ่งชั่วโมงหรือเป็นชั่วโมงหรือไม่ก็จนฝ่าคนจะมาเรียกให้ขึ้นถึงจะขึ้น